กลัวว่าสุดท้ายความรักเราจะสลายเพราะว่าฉันเนี่ยจำความเจ็บได้ดีแล้วก็กลัวว่าไม่มีใครสักคนที่อยู่เคียงข้างสักทีเองเนี่ยครับผมพี่ก็รู้สึกว่าท่อนนี้มันค่อนข้างจะแบบทัชกับพี่มากอะไรเงี้ยเพราะมันรู้สึกว่าแบบมันคือความกลัวความนอยตรงนั้นแหละที่มันครอบทั้งเพลงนี้ไว้ครับผมพี่ว่าท่อนนี้คือท่อนที่สำคัญที่เล่าเรื่องของเพลงนี้ได้ดีที่สุดครับคือเนื้อเพลงที่เรียนอะไรเจ๊หรอแต่ได้รู้สุดท้ายความรักเราจะสลายเพราะฉันจำความเจ็บได้ดีผมเป็นคนที่แบบว่าจะจำดีเทลของสิ่งต่างๆได้แบบชัดเจนมากๆอะไรเงี้ยแม้ว่ามันจะผ่านมารอบตัวอะไรเงี้ยจะแบบจำได้แบบชัดเจนมากๆอะไรเงี้ยก็เลยเป็นคนที่ความจำดีมากๆมันอินเวสต์ในความสัมพันธ์อะไรเงี้ยมันก็บางทีก็รู้สึกว่าจำมันได้แบบชัดเจนอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นช่วงระหว่างที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีพอยิ่งเราจำความรู้สึกที่ดีมากๆได้ในความสัมพันธ์พอมันจบลงมันก็เลยแบบยิ่งเจ็บปวดมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็จะจำความเจ็บปวดนั้นอ่ะได้ตลอดอะไรเงี้ยมันก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบมันจำได้ดีอ่ะ